ในที่สุดเม็ดข้าวเหนียวทองคำก็เป็นของกูบอกเข้มบอกเข้มมึงอย่าคิดว่ากูจะให้มึงเอาข้าวเหนียวทองคำไปไหนว่าซ้ำนี่สิคว้างกูได้วะปากแก่เฮ้ยเหนียวทองคำ